บอมีบอกว่าอบก่อยวะเนาะผมก่อนมันจะแยกกันอันนี้ครับเลยสวนไปอีกครับแบบนี้ชันอยู่นะไม่มีอะไรกั้นเลยอ่ะเสียวนะอยู่บนสันเขาเลยอากาศมันเย็นนะมันปลูกอะไรก็ได้ให้ผมขับก็ตื่นเต้นอยู่นะผมชิวๆไปแล้วครับเดินเยอะตองนานๆขับไปภูทับเบิกก็ตื่นเต้นอยู่อีกจุดคัดกรองบนเขาเลยอ่ะว้าวโอ้ยบินนั่งหลังจะเบียนหน้าไม้ไผ่นี่คือต้นใหญ่จังนะครับ ไผ่ใหญ่ ต้นไผ่ใหญ่มากเลยมีน้ำตกด้วยครับพี่โอ เยอะ มีน้ำตกด้วยนะข้างในเนี่ย ตกอะไรอ่ะ ไม่แอบ ให้ลองเข้าไปดูอ่ะ13 กิโลอ่ะ หลังไหมยัง ยัง ลองเข้าไปดูสิมันน้ำตกอะไรนะ แม่แอบครับ แม่แอบอะไรลองดูภาพเลย ในอินเทอร์เน็ตเลยมีหมู่บ้านด้วยอะมีคนมันจะดี ติ๊กต็อกครับ ไม่มีร้านค้าแน่นอนแบบนี้รถคอฟูวิวด้วยมึงไง ก็นั่นนี่รถเรามันมีวิวลงอ่ะมันสบาย ขาขึ้นเนี่ย ขาขึ้น เขาเห็นของเขาเนี่ยมีสโฟวิวติด แมนขาขึ้นเนี่ยมันจะฟรีแล้วรถเราก็จะหมดกำลัง ถนนดูสินะมันเพิ่งผ่านฝนไปด้วยนะมั้ง เอากลัวมาทางนี้ นี่ได้อยู่ครับ ได้เลยเนาะ คอมหลุดเลยครับ
ตกแม่แอมเมื่อกี้มันก็ดูใหม่ๆอยู่นะ เราลืมถามนะว่ารถธรรมดามาได้ไหม เราก็ไม่คิดว่าสภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะเอาคล่อมไปเลยเอาไอ้ตัวนี้จะไปยังไงเนี่ยคล่อมนี่เอาขาขึ้นจะเป็นยังไงเนาะตายแล้ว เดี๋ยวขาขึ้นผมก็จะเดินไปเรียกรถมาลากนะ มาลาก จริงๆนะเนี่ยนะ น่าจะขึ้นยากอยู่นะ ขึ้นยากอยู่ จอดนี้เดินไปไหม นั่นแหละผมอยากหาที่จอดไง แล้วเราจะกลับรถยังไงล่ะ ไม่รู้ ใช่ ผมอยากจอด ถ้าที่กว้างแล้วก็กลับรถเป็นจะได้ ไอ้ที่ลงมาได้ไหมขาขึ้นนี่นะ นั่นแหละกลัวขาขึ้น จะฟรีไหมเนาะตรงนี้ ผมต้องได้เดินตามหาหมายอะไรอยู่ของแท้ครับ เลยนั่นแหละ ไอ้เก๋งหมดสิทธิ์ตั้งแต่ท้องแล้ว จอดแบบนี้แล้วกันนั่นเอง กลับตรงนี้เลย ต้องกลับรถตรงนี้เหรอ มันจะไกลเกิน จอดเดินไปไงอีกไกลไม่รู้ดูแผนที่ดิถ้าไกลก็ขับรถไปก็ได้ครับนี่ไงน้ำตกอย่าบอกว่ามีแค่นี้ใน600 เมตรนะ ไม่ใช่ก็ นั่นไงน้ำตก มันอยู่เนี่ย ก็น่ะน้ำตกไม่600 เมตร อยู่ข้างใน เราต้องหาที่จอดก่อน แล้วก็ แอบนี่ไหมรถมาเว้นได้อยู่ครับ รถได้นะพี่น้อง จอดตรงนี้ก็ได้ 600 เมตรก็ครึ่งกิโลแล้วครับ ไม่ไกลหรอกครึ่งกิโลเอง ใครทำไปนะครับ สุดยอดครับน้ำตกแม่แอบ สุดยอดนี่คือความทรหดนะฮะ ไม่ใช่ว่าสุดยอดความสวยงาม ไม่รู้ว่าขากลับนี่จะเอารถขึ้นได้ไหม ชันมาก แล้วก็ถนนกับห้างน้ำมีแตะก้อนหินโคลูเคเลเสียเอารถกลับได้วะนี่สงสัยจะจ้าง ความงามซ่อนอยู่ในป่าใหญ่ครับ จ้างรถชาวบ้านลากแล้วแหละ โอ้โห ความงามรอเราอยู่ข้างหน้า ดิบเลยนะครับ น้ำตกเนี้ยดิบเลยเบิ่งท่างยางนี่แม่เนาะดิบจริง กาดหมอกนะก็นี่ ออกไปต้องเป็นลมอะข้าวก็หิว มาถึงแล้วน้ำตกไม่แอบใหญ่อลังการ แล้วก็สวยน้ำตกแม่แอบโอ้เอาจะตายไม่ได้หรอเอาไปครับโอ้ก็เปลี่ยนแล้วความงามซ่อนอยู่ในป่าใหญ่โตก็หูจักกันยังเฮ้ย